สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้แอดจะพามาทำความรู้จักกับเถียนซี่เว่ยนางเอกสาวสวยตาโตผู้มีรักยิ้มพิมพ์ใจและผลงานที่โดดเด่นในตอนนี้กับลูกคุณหนูแสนซนจอมเสเพลในตอนกลางวันแต่พอตกกลางคืนนั้นเธอต้องกลายร่างเป็นปีศาจแมวที่ต้องแบกรับหน้าที่อันยิ่งใหญ่เพื่อปกครองตลาดปีศาจที่เธอนั้นทั้งฉลาดเก่งกาจและน่ายำเกรงสำหรับประวัติของเธอคนนี้นะคะเธอก็เกิดเมื่อวันที่14ตุลาคมในปี1997ปัจจุบันอายุ27ปีที่ฉงชิ่งประเทศจีนโดยเธอได้เข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเป็นทางการในปี 2017 และเริ่มมีผลงานการแสดงในปี 2018 กับบทนำลูกสาวสวยตาโตผู้น่ารักสดใสวัยมหาลัยในซีรีส์เรื่อง Waiting for You in the Long Time ที่กระแสตอบรับดีจนทำให้เธอได้รับฉายานางฟ้าแห่งรักแรกจากแฟนๆมาครองหลังจากนั้นก็มีผลงานต่างๆอีกมากมายทั้งในบทนำและบทสมทบออกมาให้เราได้รับชมกันซึ่งความสามารถด้านการแสดงของเธอนั้นก็ทำให้เธอได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจไปไม่น้อยคลิปนี้แอดก็เลยจะรวบรวม12ผลงานในบทบาทนางเอกของเธอมาฝากทุกคนกันค่ะส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมแอดรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะถ้าพร้อมแล้วจะมีซีรีส์เรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะเป็นซีรีส์ที่รอออนแอร์ของเธอซึ่งนั่นก็คือเรื่องลาหยกหรือ Chasing Jade เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรอรับชมได้ทางไอฉีอี้เรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับจางหลิงเฮ่อเป็นซีรีส์ย้อนยุคแนวสงครามที่บอกเล่าเรื่องราวความรักของบุตรสาวคนขายเนื้อหมูกับชายหนุ่มลึกลับที่เธอได้ช่วยชีวิตไว้และทั้งคู่ก็ได้ตกลงแต่งงานปลอมๆกันเพราะเหตุผลบางอย่างแต่มันกลับเกิดเป็นความผูกพันจนกลายเป็นรักแท้แต่เพราะสงครามที่มันได้ทำให้เขาและเธอต้องต่อสู้และเผชิญหน้ากับความตายเพื่อปกป้องแผ่นดินและคนที่รักไว้รวมถึงทวงคืนความยุติธรรมและทำให้ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังปรากฏเรื่องนี้นางเอกของเรามาในลุคสาวสวยขายเนื้อสู้ชีวิตที่พอสวมชุดเกราะออกรบก็เท่ไม่แพ้พระเอกเลยใครที่ชอบลุคนี้ของเธอก็ปักหมุดรอเลยค่ะเรื่องต่อมาค่ะเป็นซีรีส์ที่ออนแอร์ล่าสุดของเธอซึ่งนั่นก็คือเรื่องใต้แสงจันทร์วันหวนคืนเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด38ตอนสามารถรับชมได้ทาง Disney+ Hotstar เรื่องนี้เธอประกบคู่กับพระเอกหนุ่มหล่ออย่างสีคายเป็นซีรีส์แนวย้อนยุคแฟนตาซีล่าปีศาจที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของอูเจิ้นผู้หนูรองอู่ผู้สูงศักดิ์ที่เธอน่ารักสดใสเปล่งประกายและยังใช้ชีวิตแบบฮาวเปงไม่เกรงกลัวใครแต่ทว่ากับมีอีกตัวตนที่ซ่อนไว้ในยามค่ำคืนนั่นก็คือปีศาจแมวผู้ปกครองตลาดปีศาจที่คอยจับปีศาจที่มีจิตม่านซึ่งออกอาละวาดทำร้ายผู้คนกลับมารับโทษและได้พบกับเขาเหมยจูวีที่มารับตำแหน่งใหม่ในกรมคดีพิศวงเพื่อสืบหาความจริงเกี่ยวกับการตายของคนในครอบครัวซึ่งเขาและเธอต่างตกหลุมรักในตัวของกันและกันแต่ในตอนกลางคืนนั้นเขาเองกลับเป็นนักล่าปีศาจมือฉมังผู้มีเบื้องหลังที่ลึกลับไม่แพ้กันทั้งคู่ต่างซ่อนตัวตนของพวกเขาจากกันและกันซึ่งถึงแม้พวกเขาจะยืนอยู่คนละฝั่งแต่มันกลับมีเรื่องราวที่ดึงให้พวกเขาต้องมาเกี่ยวพันกันพวกเขาจะผ่านมันไปได้อย่างไรก็ตามไปลุ้นกันค่ะเรื่องนี้นางเอกของเราสวยออร่ามากไม่ว่าจะเป็นลุคคุณหนูผู้เสเพลและเอาแต่ใจชนิดที่แบบของข้าใครยะแตะหรือจะเป็นลุคปีศาจแมวที่ดาเมจแรงผู้ปกครองตลาดป่าปีศาจที่แสนเก่งกาจและยุติธรรมซึ่งทั้งสองลุคนี้ก็ไม่ทำให้คนดูผิดหวังเรื่องต่อมาค่ะผู้พิทักษ์รัตติการแห่งต้าเฟิงเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทาง VTV เรื่องนี้เถียนซี่เว่ยมาประกบคู่กับหวังเฮอร์ตี้หรือดีแลนหวังเป็นซีรีส์แนวย้อนยุคทะลุมิติที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของหยางหลิงเด็กหนุ่มที่เคยเรียนโรงเรียนตำรวจเขาเก่งฉลาดและมีไหวพริบแต่เพราะต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นจึงมาเป็นพนักงานขายอสังหาซึ่งเขาก็ทำมันได้ดีทั้งที่อายุยังน้อยแต่ในงานเลี้ยงฉลองในคืนนั้นเขาได้ไปเล่นเกมหนึ่งที่ทำให้ได้ทะลุมิติไปอยู่ในร่างของสุยชีอันมือปราบที่ว่าการอำเภอฉางเล่อผู้ถูกคุมขังรอประหารแต่เขาก็ได้ใช้ความสามารถคลี่คลายคดีได้กระทั่งต่อมาได้ตำแหน่งของทองแดงคนใหม่มาครองและได้พบกับเธอหลินอันองค์หญิงรองแห่งต้าเฟิงที่ถูกมองว่าไม่มีอะไรสู้องค์หญิงใหญ่ได้เลยแต่เธอกับจิตใจดีและรักในความยุติธรรมที่สำคัญซัพพอร์ตพระเอกดีมากๆที่มันได้ค่อยๆนำพาเขาและเธอไปพบกับความลับของราชวงศ์ต้าเฟิงที่ซ่อนอยู่เรื่องนี้พระเอกของเราทะลุมิติมากก็หาไม่ไหวแต่หมดดุดันก็เท่มากส่วนนางเอกของเราก็มาในบทบาทองค์หญิงผู้น่ารักสดใสที่ภายในเธอกลับแข็งแกร่งใครที่ชอบแนวนี้ก็ตามไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาค่ะก่อนนอนใหม่กลายเป็นผีเสื้อเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด27ตอนสามารถรับชมได้ทาง True ID และ Viu นะคะเรื่องนี้เถียนซี่เว่ยมาประกบคู่กับซินหวินหลาย
เป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์และการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันของคนหนุ่มสาวในเมืองใหญ่ที่พวกเขาต้องก้าวเดินและเผชิญหน้ากับการต่อสู้แย่งชิงเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการที่มีบททดสอบมากมายรอพวกเขาอยู่แม้ว่ามันจะซับซ้อนและยากที่จะเข้าใจแต่มันก็ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ถูกผิดและต้องผ่านมันไปให้ได้ซึ่งเรื่องนี้จะเน้นถ่ายทอดมุมมองความรักที่หลากหลายทำให้เราได้เห็นว่าคนคนหนึ่งจะสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนเองปรารถนาในนามของความรักใครที่ชอบแนวนี้ก็ไปดูกันค่ะเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นลุคของเถียนซี่เว่ยในลุควัยทำงานที่มีตั้งแต่ความน่ารักสดใสไปจนถึงขั้นศาสตร์สงครามทางอารมณ์ที่ถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของความรักซึ่งต้องบอกเลยว่าสุดมากเรื่องต่อมาค่ะชุลมุนรักสลับเกี้ยวเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทางโยคูและ True ID เรื่องนี้เถียนซี่เว่ยมาประกบคู่กับอ่าวรุ่ยเผิงบอกเล่าเรื่องราวความรักของคุณหนูสองตระกูลที่ได้แต่งงานในวันเดียวกันแต่เพราะเหตุการณ์บางอย่างจึงทำให้ทั้งคู่ต้องสลับเกี้ยวและไปแต่งงานกับเจ้าบ่าวของกันและกันโดยคุณหนูตระกูลตู้กลายเป็นเจ้าสาวท่านแม่ทัพแห่งตระกูลหยวนส่วนนางเอกคุณหนูตระกูลหลี่ได้กลายเป็นเจ้าสาวของคุณชาย3ตระกูลฉีที่อ่อนแอและขี้โรคซึ่งจริงๆแล้วเขาแข็งแรงมากแต่ปิดบังความจริงเพราะเหตุผลบางอย่างซึ่งโชคชะตานี้กลับก่อให้เกิดเป็นเรื่องราวความรักที่ลงตัวของทั้งคู่เรื่องนี้นางเอกของเรามาในลุคคุณหนูที่ใช้ชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตมาโดยไม่ได้สนใจเรื่องการแต่งงานเธอเพียงต้องการใช้ชีวิตตามใจตัวเองแต่ต้องได้มาแต่งงานกับเขาเรื่องราวความรักวุ่นๆของเธอและเขาจึงได้เริ่มขึ้นใครที่ชอบซีรีส์แนวสบายๆขายขำนิดๆดราม่าหน่อยๆก็แนะนำเรื่องนี้เลยค่ะเรื่องต่อมาค่ะความรักนักปลูกผักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทางiQIYIเรื่องนี้เถียนซีเว่ยมาประกบคู่กับเจิงซุนซีเป็นซีรีส์แนวย้อนยุคแฟนตาซีทะลุมิติที่เล่าเรื่องราวของเหลียนวันนักศึกษายุคปัจจุบันที่ได้รวมโปรเจกต์การทดลองเกมข้ามเวลาเพื่อทำภารกิจต่างๆเกี่ยวกับเกษตรกรเพื่อชิงเงินรางวัลเธอได้ย้อนเวลาไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในยุคโบราณที่คนในหมู่บ้านประกอบอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรมทำนาปลูกข้าวแนววิถีชีวิตแบบชาวบ้านได้พบกับครอบครัวใหญ่ที่ดูเหมือนจะวุ่นวายแต่อบอุ่นรวมถึงได้พบกับพระเอกชายหนุ่มผู้มีตัวตนลึกลับที่หนีจากการตามล่าของทางการซึ่งเขามีความรู้และต่อสู้เก่งได้ช่วยเหลือเธอทำภารกิจต่างๆและกับที่พักอาศัยในฐานะหลานชายของแม่นางเอกที่มันทำให้พวกเขาต้องเจอเรื่องราวทั้งร้ายและดีด้วยกันจนมันได้ก่อเกิดเป็นความรักใครที่ชอบซีรีส์แนวนี้ก็ไปติดตามกันค่ะเรื่องต่อมาหุ้นนักโจทย์รักแรกเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV และ iQIYI เรื่องนี้เถียนซี่เว่ยมาประกบคู่กับหวังซิงเย่วเล่าเรื่องราวของนางเอกนักศึกษาปี2ภาควิชาเวชศาสตร์คลินิกที่แอบรักเพื่อนของเธอมานานกว่า5ปีแต่เขากับแอบคบเพื่อนสาวคนสนิทกลุ่มเดียวกันวันที่เธอรู้ความจริงก็ดื่มเหล้าหนักมากและประกาศว่าเธอจะตามจีบหรุนชูหนุ่มหล่อเรียนดีรุ่นพี่ปี4ภาควิชาคณิตศาสตร์ดีกรีเดือนมหาลัยให้ได้ทำให้เรื่องนี้ถูกแพร่ออกไปจึงหาทางเคลียร์ความสัมพันธ์นี้กับเขาและพระเอกก็ได้ยื่นข้อเสนอให้เธอลองหาเป้าหมายผู้ชายคนใหม่ซึ่งเขาได้ออกแบบสูตรคณิตศาสตร์ที่จะช่วยให้เธอสมหวังในรักใหม่แต่ทว่าหล่นชูในฐานะโค้ชกลับค่อยๆเริ่มพบว่าตัวเองชอบเธอเข้าซะแล้วซึ่งการปรากฏตัวในชีวิตของกันและกันครั้งนี้มันก็ได้ทำให้เกิดเป็นความรักแสนหวานที่เติมเต็มพวกเขาเรื่องนี้นางเอกของเรามาในลุคนักศึกษาภาควิชาเวชศาสตร์คลินิกผู้ชื่นชอบการทำขนมเป็นชีวิตจิตใจที่ใช้ความน่ารักสดใสมัดใจพระเอกได้อยู่หมัดเรื่องต่อมาค่ะป่วนรักวิวาวาวุ่นเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมได้ทั้งiQIYIและ VTV เรื่องนี้เถียนซี่เว่ยมาประกบคู่กับไปจิ้งถิงบอกเล่าเรื่องราวของการแต่งงานระหว่างเขาอินเจิงองค์ชาย6โอรสของฮองเต้แห่งซินชวนและเธอลีเว่ยบุตรสาวข้าราชการชั้นผู้น้อยแห่งเมืองจี้ชวนที่แสนธรรมดาและโตมากับครอบครัวเกษตรกรรมแต่เธอกลับมีความสุขท่ามกลางครอบครัวอันแสนอบอุ่นซึ่งไม่เคยขาดความรักจึงพยายามทำทุกทางให้ตกรอบจากการถูกคัดตัวเพื่อที่จะได้กลับมาอยู่บ้านอย่างสบายใจแต่โชคชะตากลับผูกโยงให้เขาและเธอต้องมาแต่งงานเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันเรื่องราวความรักวุ่นๆของเขาและเธอจะสนุกและฟินขนาดไหนก็ไปติดตามกันค่ะเรื่องนี้นางเอกของเรามาในลุคร่าเริงสดใสมองโลกในแง่ดีและที่สำคัญกินเก่งสุดๆเรื่องต่อมาค่ะตำนานรักแม่สื่อจอมวุ่นเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทางโยคูและ True ID เรื่องนี้เถียนซี่เว่ยมาประกบคู่กับเฉาวี่เฉินเมื่อทูตสวรรค์ที่มีชีวิตเป็นอมตะมานานนับหมื่นปีอย่างพระเอก
ต้องถูกลดตำแหน่งเพราะผลพวงจากการทำให้ด้ายแดงของเทพบุพเพขาดทำให้คนในเมืองเย่หยางนิยมเป็นโสดเขาจึงต้องรับโทษโดยการลบความทรงจำมาจุติยังโลกมนุษย์ซึ่งมันก็ได้ทำให้เขาได้พบกับเธอซางกวนยาแม่สื่อสาวสวยสุดฮอตอันดับหนึ่งแห่งสำนักแม่สื่องานดูตัวที่เธอจัดขึ้นต้องพังไม่เป็นท่าเพราะเขาตกลงมาและเพื่อชดใช้ค่าเสียหายจึงเก็บเขาไว้ข้างกายเป็นคู่มั่นปลอมๆของเธอตามไปลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างแม่สื่อสาวสวยกับทูตสวรรค์ผู้เย็นชาจะลงเอยอย่างไรและภารกิจของพวกเขาจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ไปดูกันค่ะเรื่องนี้นางเอกของเรามาในลุคแม่สื่อสาวสวยแห่งสำนักแม่สื่ออันดับหนึ่งผู้มาพร้อมกับสกิลการจับคู่ที่ไม่ธรรมดาใครชอบลุคนี้ของเธอก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาค่ะสัตว์เลี้ยงของข้าคือองค์ชายแมวเหมียวหรือบุญรักองค์ชายแมวเหมียวสามารถรับชมได้ทาง VTV และโมโนแม็กนะคะเรื่องนี้เถียนซีเว่ยมาประกบคู่กับเซียวไข่จงเล่าเรื่องราวของแม่ทัพผู้เก่งกาจและหล่อเหลาโมซิรันที่ได้กลายร่างเป็นองค์ชายแมวเหมียวจากดาววี่หลี่เพราะการพบเจอเธอซูเซียวเหอหญิงสาวเจ้าของร้านขายสัตว์เลี้ยงที่ออกตามหาพี่ชายที่หายไปทิ้งไว้เพียงจดหมายกับไข่มุกวิญญาณซึ่งเธอได้ออกตามหาจนกระทั่งได้พบกับเขาระหว่างทางและการพบกันของเขาและเธอครั้งนั้นมันก็ได้ทำให้ไข่มุกวิญญาณปลุกเจ้าชายแมวเหมียวในตัวของเขาให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งอีกทั้งมันได้เกิดเป็นข้อตกลงนายบ่าวที่เขาต้องการมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอซึ่งทั้งคู่ต้องร่วมมือกันเพื่อสืบหาความจริงรวมถึงยกเลิกสัญญานายบ่าวจนมันได้เกิดเป็นเรื่องราวความรักสุดฟินซึ่งจะสนุกขนาดไหนก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาแก๊งป่วนกวนคนน่ารักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด16ตอนสามารถรับชมได้ทางไอฉีอีเรื่องนี้เถียนซีเวยมาประกบคู่กับหลี่หมิงเต๋อเป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวความรักความผูกพันและมิตรภาพที่อบอุ่นหัวใจของแก๊งเพื่อนสนิททั้ง5ที่เติบโตมาด้วยกันในชุมชนซูเต๋อซึ่งพวกเขาได้เรียนด้วยกันผ่านเรื่องราวปัญหาอุปสรรคต่างๆซึ่งเนื้อเรื่องนั้นก็ได้ค่อยๆเล่าเรื่องราวเหตุการณ์และการใช้ชีวิตทำให้เราได้เห็นมุมมองของแต่ละครอบครัวผ่านตัวละครแต่ละคนซึ่งให้ข้อคิดได้ดีมากส่วนเรื่องราวความรักของคู่พระนางนั้นก็เริ่มจากการเป็นคู่ปรับสายเพื่อนก่อนและความใกล้ชิดก็ค่อยๆแผงสอนรักซึ่งเป็นซีรีส์แนวใสๆอบอุ่นหัวใจที่ทำให้เราได้อมยิ้มตามสำหรับใครที่ชอบแนวนี้ก็ไปดูกันค่ะเรื่องนี้นางเอกของเรามาในลุคคู่กัดนัมเบอร์วันของพระเอกที่สไตล์ห้าวๆใสๆแต่พระเอกก็ต้องยอมให้กับความน่ารักของเธออยู่ดีปิดท้ายกันที่ซีรีส์แจ้งเกิดของเธอในปี 2018 ซึ่งนั่นก็คือเรื่องรอเธอในระยะเวลานานเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด12ตอนสามารถรับชมได้ทางไอฉีอีเรื่องนี้เถียนซีเวยมาประกบคู่กับจางยงป๋อซึ่งก็เป็นซีรีส์แนวมหาลัยที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวมิตรภาพและความรักที่ในอดีตนางเอกเคยช่วยชีวิตพระเอกไว้จากเหตุการณ์บางอย่างกระทั่งวันเวลาผ่านไปทั้งคู่ได้เจอกันใหม่ในวัยมหาลัยที่เธอกลับจำเขาไม่ได้และยังคิดว่าเขาเป็นหนุ่มหล่อลุกร้ายที่เธอไม่อยากเข้าใกล้อีกด้วยแต่ทว่าเขากลับจำเธอได้และเริ่มสนใจในตัวเธอมากขึ้นเรื่อยๆจนมันได้กลายเป็นความรักซึ่งจะสนุกและน่าติดตามขนาดไหนก็ไปดูกันค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลงานซีรีส์ของเถียนซีเว่ยที่แอดรวบรวมมาฝากกันในวันนี้มีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนอยากแนะนำก็มาเม้นต์ที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย